สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภยินดีต้อนรับสู่ Channel Poppy's Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปภาพรวมความรักสำหรับเดือนมิถุนายน 2569 กันสำหรับคนโสดในเดือนนี้นะคะมีโอกาสสูงมากๆเลยค่ะที่คุณจะได้รับการติดต่อจากคนเก่าๆในอดีตของคุณคนเก่าๆที่เราพูดถึงนะคะเขาคนนี้เนี่ยค่อนข้างเน้นหนักเลยอะว่าจะเป็นคนรักเก่าหรือว่าคนคุยเก่าของคุณเป็นคนที่เคยมีความสัมพันธ์กับคุณมาแล้วก็เป็นคนที่เคยเดินหันหลังให้กับคุณไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นๆนะคะคนคนนี้เนี่ยเขาผิดหวังหนักมากเลยนะกับการที่ไปคบกับคนใหม่แล้วค้นพบว่าคนใหม่ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคาดหวังนะคะเนี่ยดูสิตอนนี้นะคะเขากำลังอยู่ในสภาวะของการเป็นคนที่อยู่ในไพ่แปดถ้วยคือพอไปคบกับคนใหม่แล้วอ่ะเขาก็รู้สึกผิดหวังมากๆรู้สึกว่าถ้ารู้อย่างนี้คงไม่เดินมาแล้วก็มาคบกับคนใหม่ๆหรอกคงยังอยู่กับคุณเพราะว่าคนใหม่ๆไม่ได้ดูแลไม่ได้ treat เขาอย่างที่เขาต้องการนะคะกับคนใหม่ๆนะคะในตอนแรกเขาสองคนก็คบกันได้ดีอยู่นะแต่ว่าพอคบกันไปกันมามันก็เข้ากันไม่ได้อะเนี่ยดูสิเป็นไพ่ห้าไม้เท้าขึ้นมานะคะยิ่งคบกันก็มีแต่การทะเลาะกันเขารู้สึกว่าเขาเลือกคนผิดเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้แคร์เขาเหมือนที่คุณเคยแคร์เขาไม่ได้ดูแลเขาเหมือนที่คุณเคยดูแลเขาเขารู้สึกแล้วอะค่ะว่าเขาอะเลือกคนผิดเขาไม่น่าที่จะหันหลังให้กับคุณเลยนะคะพอมาในวันนี้เขาอยากที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอยากที่จะเข้ามาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเขารู้อะค่ะว่าคุณคือคนที่รักแล้วก็หวังดีกับเขามากที่สุดเขายอมนะที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะในการที่ให้คุณเนี่ยยอมให้โอกาสเขานะคะคนเก่าของคุณคนนี้เขาสามารถที่จะเป็นได้ทุกลัคนาราศีเลยนะแต่ว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีมังกรเรามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ถึงทางตันแล้วนะคะคุณเจ็บมากเลยตอนที่เขาหันหลังให้กับคุณนะคะเนี่ยดูสิเป็นไพ่สิบดาบนะคะพอมาถึงวันนี้นะที่เขาเข้ามาขอคืนดีกับคุณอีกทีหนึ่งอะ คุณไม่ยอมเปิดใจให้กับเขาถึงแม้ว่าคุณอาจจะยังเป็นโสดอยู่คุณอาจจะยังไม่มีใครก็ตามนะคะแต่คุณก็ไม่พร้อมที่จะให้โอกาสคนคนนี้ได้กลับมาทำร้ายความรู้สึกของคุณอีกคุณ move on มาไกลมากๆแล้วอะเนี่ยดูสิเป็นไพ่หกดาบนะคะคุณ move on มาไกลมากๆแล้วคุณสามารถที่จะลืมคนคนนี้ได้แล้วสามารถที่จะเก็บความทรงจำดีๆระหว่างคุณกับเขาไว้ในอดีตนะคะ คุณกำลังมองหาคนอื่นที่เป็นคนใหม่จริงๆ เป็นคนที่ไม่เคยมีเรื่องราวในอดีตกับคุณนะคะ คุณไม่อยากที่จะกลับไประแวงกับคนเก่าๆอีก เพราะคุณรู้ดีว่าแผลที่เขาเคยทำไว้กับคุณนะมันลึกมากๆ มันทำให้คุณไม่สามารถที่จะไปไว้ใจเขาได้อีกอะคุณไม่อยากอยู่กับความหวาดระแวงไปตลอดนะคะ อืมเป็นไปได้ยากมากๆอะที่คุณจะกลับไปคืนดีกับคนคนนี้นะคะแต่เขาก็จะพยายามตามตื้อคุณนะจะพยายามแบบสอดส่องชีวิตของคุณบางคนอาจจะตามแบบไปเจอคุณที่ทำงานที่บ้านเลยก็ได้อะนะคะเขาค่อนข้างที่จะหมกมุ่นในเรื่องของคุณมากเลยตอนนี้นะ มองว่าคุณคือทางออกเดียวของเขานะคะเดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracles เพิ่มเติมหน่อยเนาะว่าไพ่เนี่ยมีอะไรอยากที่จะบอกเราอีกสำหรับไพ่ใบแรก Receive ในตอนที่คุณกับคนเก่าคบหากันหรือว่าคุยกันนะคะคุณมักจะเป็นฝ่ายที่ให้มากๆเลยส่วนตัวคนเก่าของคุณน่ะเป็นฝ่ายที่รับมาโดยตลอดนะคะพอวันหนึ่งที่เขาไปเจอกับคนที่คาดหวังว่าจะให้เขาอะให้ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าไม่โอเคอะในการที่จะไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้น มันเหมือนกับเวรกรรมตามทันด้วยอะนะคะ
let go of control issues แล้วก็ free yourself นะคะคุณ move on มาไกลมากๆแล้วเนาะคุณปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการจากคนเก่าๆตอนนี้คือคุณเป็นคนที่มีความสุขที่สุดคุณไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งทุกข์ในเรื่องความรักเหมือนในอดีต Stay optimistic about your love life ถึงแม้ว่าคุณจะมีบาดแผลจากในอดีตนะคะ มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้คุณมองความรักในแง่ลบได้นะคะ คุณยังมีความหวังอะค่ะว่าวันหนึ่งคุณจะได้เจอรักแท้ จะได้เจอกับใครสักคนหนึ่งที่เขาจะรักคุณจากใจจริง อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนโสดเดี๋ยวเราขอไปต่อนะกับการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคนคุยกันสำหรับคนที่มีคนคุยในเดือนนี้นะคะตัวคนคุยของคุณเขาจะได้เห็นความสำคัญของคุณนะเหมือนกับเขาจะยกให้คุณนะคะกลายมาเป็นคนพิเศษของเขาเป็นคอมฟอร์ตโซนของเขาสาเหตุที่เป็นแบบนี้นะคะมันเป็นเพราะว่าตัวคนคุยของคุณเขาจะไปเจอความผิดหวังจากคนใกล้ตัวของเขาบางคนอาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้นะคะเจอกับความผิดหวังเพราะว่าโดนหักหลังเพราะว่ามีคนใส่ร้ายเขาแล้วก็คนใกล้ตัวของเขาก็มองข้ามความรู้สึกของเขาไปไม่ปกป้องเขาอะค่ะในขณะเดียวกันคุณไม่ใช่คนใกล้ตัวเขาเลยอะเป็นคนที่มาจากต่างที่ต่างถิ่นนะคะเป็นคนแปลกหน้าเลยก็ว่าได้แต่คุณกลับกลายเป็นคนเดียวที่ยืนอยู่ข้างเขาในวันที่เขาไม่มีใครในวันที่ไม่มีใครอยู่ข้างๆเขานะคะเขามองเห็นความจริงใจของคุณเขามองเห็นความน่ารักของคุณแล้วมันทำให้คนคนนี้รู้ซึ้งเลยอะค่ะว่าคุณคือประตูอีกบานหนึ่งที่จะต้องเดินผ่านไปให้ได้ต้องเดินเข้าไปให้ได้นะคะคุณคือ potential คือสิ่งที่เขาอยากที่จะลงทุนด้วยที่สุดเลยในตอนนี้นะคะเนี่ยดูสิเป็นไพ่ Ace of Pentacles ขึ้นมา สิ่งที่มันไม่ตอบโจทย์ชีวิตของเขาอีกต่อไปความสัมพันธ์กับคนที่ไม่ตอบโจทย์กับเขาอีกต่อไปเขากำลังที่จะเดินออกมานะคะเขาอยากที่จะขอโทษคุณนะที่เขาเคยมองข้ามคุณมาโดยตลอดบางคนนะคะเคยมองว่าคุณเนี่ยเป็นเหมือนหนึ่งในตัวเลือกในชีวิตของเขาดูสิคะได้เป็นไพ่2เหรียญนะคะ แต่ว่าพอมาวันหนึ่งคนที่เขาเคยคิดว่าเป็นตัวเลือกกลับกลายเป็นคนที่ยืนอยู่ข้างเขาในวันที่เขามีความทุกข์อะมันทำให้เขารู้สึกว่าแบบเขารู้สึกแย่มากๆที่เขาเคยมองคุณแบบนั้นนะคะเขาอยากที่จะทำดีเพื่อที่จะไถ่โทษกับคุณนะหลังจากเนี้ยเขาจะทำดีกับคุณให้มากแล้วก็จะดูแลความรู้สึกคุณมากกว่าเดิมนะคะจะให้คุณเป็นคนที่สำคัญสำหรับเขาอะคนคนนี้อาจจะไม่ใช่คนที่ฉลาดมากๆนักในการที่จะเลือกคบคนนะคะแต่ว่าเขาเป็นคนที่เด็ดขาดมากพอถ้าสมมติว่าใครหักหลังเขาเขาก็พร้อมที่จะเดินหันหลังให้เลยถึงแม้ว่าจะเจ็บปวดมากแค่ไหนก็ตามแต่คนที่เขาเคยไว้ใจพอมาหักหลังกันขนาดนี้นะคะคนคนนี้ต่อให้เคยรักต่อให้เคยผูกพันแค่ไหนเขาก็หันหลังให้ได้นะคนคุยของคุณนะคะเขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นได้ทุกลัคนาราศีเลยนะคะแต่ว่าค่อนข้างโดดเด่นนะว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีมังกรเดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracles เพิ่มเติมนะคะว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก compassion แล้วก็ separation ตัวคนคุยของคุณนะคะถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้โดนหักหลังจากคนที่เขาไว้ใจอะค่ะคนคนนี้เขาก็คงไม่มีโอกาสได้เห็นความใจดีไม่มีโอกาสได้เห็นในความเห็นอกเห็นใจของคุณนะคะที่พร้อมที่จะมอบให้เขาอย่างที่ไม่ต้องการอะไรตอบแทนเขามองว่าสิ่งที่เขาเผชิญหน้าเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องที่มันเลวร้ายทั้งหมด release your ex นะคะตอนนี้นะคะคนคุยของคุณเขากำลังพยายามฮีลใจตัวเองพยายามที่จะปลดปล่อยคนเก่าๆให้ออกไปจากชีวิตให้ออกไปจากหัวใจของเขาเพื่อที่จะได้ทำความรู้จักกับคุณแบบที่ลึกซึ้งมากขึ้นกว่าเดิมนะคะเนี่ยดูสิเป็นไพ่ getting to know each other ขึ้นมานะคะตอนนี้นะเขาพร้อมที่จะโฟกัสมาที่คุณพร้อมที่จะศึกษาคุณแค่คนเดียวนะ
อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคนคุยเดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่มีคู่ในเดือนนี้นะคะคุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมที่คุณสมควรที่จะได้รับมานานแล้วจากตัวคนรักนะต้องบอกก่อนนะคะว่าในช่วงก่อนหน้านี้คุณเนี่ยเจอกับความยากลำบากมากๆเลยค่ะในการที่จะอยู่ข้างๆคนรัก โดยเฉพาะความยากลำบากที่มาจากคนในครอบครัวคนใกล้ตัวของเขาอย่างคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องของเขาอะค่ะที่อาจจะไม่ได้ยอมรับคุณมากนักเนี่ยดูสิเป็นไพ่ห้าไม้เท้าขึ้นมานะคะแล้วคนรักของคุณน่ะเขาก็มีความประนีประนอมเนาะบางทีก็ประนีประนอมมากจนเกินไปจนทำให้ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้ถูกแก้ไขนะคะ คนรักของคุณเขามีความซอฟต์มากๆเลยกับคนในครอบครัวของเขาจนทำให้บางทีคนในครอบครัวของเขาก็ได้ใจแล้วก็มาบูลลีคุณน่ะอืมคุณก็ตกอยู่ในสภาวะลำบากใจมากๆเพราะรักคนรักมากนะคะไม่กล้าที่จะแข่งข้อกับคนในครอบครัวของเขาเพราะกลัวว่าถ้าคุณทำอะไรไม่ดีแล้วอะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักจะต้องจบลง คุณรักเขามากเกินกว่าที่คุณจะยอมปล่อยมือนะคะ แต่ว่าพอมาในเดือนนี้เรามองว่าตัวคนรักของคุณนะคะเหมือนเขากำลังจะมีปัญหาเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของเขานะคะแล้วปัญหาตรงเนี้ยมันจะทำให้เขาตาสว่างกับสิ่งที่เขาพยายามมองข้ามมาโดยตลอดนะที่ผ่านมานะคะใช่ว่าเขาจะมองไม่เห็นปัญหาแต่เพราะว่าเขารู้สึกว่าถ้าเขาอะพูดอะไรสักอย่างไป ปัญหานะคะมันจะเป็นปัญหาที่ใหญ่มากขึ้นและเขาจะต้องไปแก้ปัญหาเขาไม่อยากที่จะมีปัญหากับคนในครอบครัวของเขาเขาก็เลยเลือกที่จะเงียบเลือกที่จะประนีประนอมและให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงยอมรับการโดนถูกบูลลี่ไปนะคะแต่ว่าพอมาวันนี้อะค่ะเหมือนกับพอเขาต้องมาเจอกับปัญหาต้องมาเผชิญหน้ากับปัญหา โดนกระทำบ้างอะมันเลยทำให้เขาเห็นว่าที่ผ่านมาคุณต้องอดทนมามากขนาดไหนนะคะในวันนี้เนี่ยคนรักของคุณนะคะเขารู้สึกบาปมากๆเลยอะรู้สึกผิดมากๆที่เขาเคยคิดที่จะให้คุณน่ะยอมโดนกระทำนะคะเพื่อที่เขาจะได้ลอยตัวเหนือปัญหาเขามองว่าเขาอะเป็นคนที่แย่มากๆแล้วก็ ไม่รู้จะพูดยังไงในการที่จะขอโทษคุณนะคะเพราะว่าตอนเนี้ยเหมือนกับเข้าใจแล้วอะว่าคุณรู้สึกยังไงในวันที่คุณโดนกระทำนะคะเรายิ่งรู้สึกมากขึ้นไปอีกนะคะเพราะว่าคุณน่ะไม่ได้แสดงท่าทีที่จะโกรธเขาเลยคุณไม่ได้พูดอะไรซ้ำเติมเขาเลยนะคะคุณให้กำลังใจแล้วคุณเนี่ยคอยซัพพอร์ตเขาอะ มันยิ่งทำให้เขารู้สึกผิดและยิ่งทำให้เขารู้สึกละอายใจนะคะมันเป็น clever move นะเรามองว่าคุณน่ะคือแบบฉลาดในการวางตัวนะคะมันเป็นการที่ทำให้เขารู้สึกเกรงใจคุณแล้วก็ทำให้เขาต้องระวังท่าทีของเขาที่มีต่อคุณมากขึ้นในอนาคตคนคนนี้นะคะเขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณเขาจะออกมาปกป้องคุณนะถ้าในอนาคตนะคะ คนในครอบครัวของเขามาล้ำเส้นคุณอีกบอกได้เลยนะว่าคนรักของคุณเขาพร้อมที่จะตัดขาดกับคนในครอบครัวของเขาเพื่อที่จะปกป้องคุณเพราะเขาได้เห็นแล้วไงคะว่าคุณต้องเจอมามากแค่ไหนนะคะมันมันมากเกินขอบเขตอะตอนนี้เขารู้สึกว่ามันมากเกินไปเขาเองก็รับไม่ได้นะคะที่จะเห็นใครมารังแกคุณขนาดนั้นตัวคนรักของคุณนะคะ เขาสามารถที่จะเป็นได้ทุกลัคนาราศีเลยแต่ว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีมังกรเดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracles เพิ่มเติมนะคะว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีกสำหรับไพ่ใบแรก Awaken ในวันนี้นะคะคนรักของคุณเขาตื่นรู้แล้วนะคะว่าเขาสมควรที่จะปกป้องคุณในวันที่คนโดนถูกรังแกไม่ใช่ว่าทำตัวลอยตัวอยู่เหนือปัญหา Finances and Career คนรักของคุณในตอนนี้นะคะเขากำลังโดนถูกกดดันอย่างหนักเลยนะจากคนในครอบครัวของเขาโดยเฉพาะคนที่ทำงานในกงสีหรือว่าคนที่ยังต้องอาศัย
เงินจากคนในครอบครัวอยู่ Healing Family Issues นะคะ คนรักของคุณเขาพยายามที่จะไถ่โทษนะคะ พยายามที่จะรักษาแผลใจจากสิ่งที่เขาเคยทำไว้กับคุณน่ะคุณจะเห็นได้ว่าเขาอะพยายามที่จะตามใจคุณนะคะ ไม่ว่าคุณอยากที่จะได้อะไร เขาจะแบบตามใจคุณเต็มที่ จะเปย์คุณเต็มที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกดีมากขึ้นนะคะ จากการที่เขาเคยละเลยคุณในอดีตเนาะIt is safe for you to love นะคะ ความรักของคุณกับคนรักมันยังปลอดภัยที่คุณจะอยู่ในความสัมพันธ์นะ มันไม่ได้แย่จนถึงกับขั้นที่ว่าคุณจะต้องเดินออกไปจากความสัมพันธ์ มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะในตอนนี้ที่คนรักของคุณเขามีความตื่นรู้แล้วถึงสิ่งที่คุณจะต้องเผชิญหน้า มันยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ มันยังคุ้มค่ากับการเดินหน้าต่อไปนะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภยังไงก็แล้วแต่นะคะการพยากรณ์ไม่มีอะไรที่มันจะตรงแบบเต็ม100%อย่างมากสุดก็70-80%หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้อยากให้ใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกันถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel Bobby's Tarot ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไปวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ